เฮ้ยใจเย็นจะเล็งมาไอชุดหมีเป็นรัวนั่นนะเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวก่อนขอปิดหน้าเอ๊ะนี่มันไม่ได้หล่อเหลือเกินตุ้งจะหล่อกว่านี้เลยไม่ได้อะไปลองถ่ายให้ตัวอย่างเป็นเขาอะกำลังจะใส่หน้ากากเราจะเชื่อมเหล็กเย็ดมันต้องกดครับนี่อะไรครับคนนี้ใช่ไหมครับไม่หล่ออะไรอ่ะกล้องอย่าถ้ามันโดนนี่จ่ายเลยเพราะอะไรอ่ะป่ะมันจะกลับมาเล็กไปวะเราไม่ไปเล่นกันหรอครับพวกเนี้ยเช่นมาไม่ไปเล่นหรอแล้วกูมาอิ่มกูว่ากินน้ำเขียวถ้าอยู่สีเขียวเป็นผมนะครับจริงๆพวกเดียวกันก็ทำนี่แหละถ่ายแล้วทำไมเนี่ยไปเลยทหารรายงานตัวหน่อยพี่ต้องใส่แว่นด้วยใส่แว่นเล่นดีๆกันเลยโคตรเท่เลยโอ้ยอย่าให้โอ้ยทำคนทำไมนอนกูไม่ได้ยินมาดูไอ้ลูกก็บอกโอ้ยโดนก็เห็นชูมาตีโอแล้วจะไม่เห็นว่ามีไหม